ลองจินตนาการดูนะครับแผนการเกษียณที่ถูกคำนวณมาอย่างสมบูรณ์แบบบนหน้ากระดาษเลยอาศัยตัวเลขผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวที่ดูสวยหรู ดูปลอดภัยดีนะคะ ใช่ครับแต่ว่าทำไมในชีวิตจริงกฎเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์เหล่านั้นเนี่ยกลับทำให้คนจำนวนมหาศาลต้องเผชิญกับภาวะล้มละลาย ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่การวิเคราะห์เจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้ครับ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านค่ะ ภารกิจของทีมงานเราวันนี้คือการสกัดข้อมูลระดับหัวกะทิจากงานวิจัยและทฤษฎีการเงินระดับโลกครับเพื่อค้นหาสมการความมั่งคั่งแฝงสำหรับการวางแผนเกษียณอายุ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมากางตำราจากงานวิจัยด้าน Ergodicity Economics ของ Luca Dell'Anna แล้วก็ Ole Peters กัน รวมถึงทฤษฎี Sequence of Returns Risk แล้วก็กรอบแนวคิด Value Investing จากสถาบัน Lord Abbett และปรมาจารย์ Benjamin Graham ด้วยครับ เพื่อมาหาคำตอบกันนะคะว่าทำไมสิ่งที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุดอาจจะเป็นหลุมพรางที่ลึกที่สุดก็ได้ ถูกต้องเลยครับ และเพื่อที่จะประติดประต่อจิ๊กซอว์ข้อมูลมหาศาลเหล่านี้ ทีมงานเราได้เชิญนักยุทธศาสตร์การเงินมาร่วมเจาะลึกและไขความลับนี้ด้วยกัน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ คือประเด็นที่เรากำลังจะเจาะลึกกันเนี่ยถือเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายสำหรับโครงสร้างพอร์ตการลงทุนระยะยาวเลยก็ว่าได้ค่ะ โห ฟังดูขัดกับความรู้สึกทั่วไปเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ หลายคนมักจะมองข้ามโครงสร้างความเปราะบาง หรือ structural fragility ไปเลย เมื่อพอร์ตการลงทุนก้าวเข้าสู่ช่วงแจกจ่ายเงินสดค่ะ เอาละครับ เรามาแยกแยะเรื่องนี้กันทีละประเด็นดีกว่า ปกติแล้วเวลาเราทำงานมาทั้งชีวิต เราจะคุ้นเคยกับกฎของการสะสมความมั่งคั่งใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ยิ่งตลาดย่อตัวยิ่งเป็นโอกาสในการสะสม แต่พอถึงวินาทีที่เราได้รับเงินเดือนก้อนสุดท้าย แล้วพอร์ตของเราต้องเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ช่วงแจกจ่ายเงินสด หรือ distribution phase เนี่ยทำไมกฎที่เราเคยใช้มาตลอดหลายสิบปี ถึงกลายเป็นยาพิษในตอนเกษียณแล้วครับ สิ่งที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ดีที่สุดเลยนะคะ คือความเข้าใจเรื่องทศวรรษเปราะบางหรือ the fragile decade ค่ะ ทศวรรษเปราะบางเหรอครับ ใช่ค่ะ มันคือช่วงเวลา 5 ปีก่อนและหลังเกษียณอายุ ในเชิงโครงสร้างทางการเงินนี่คือ regime shift หรือการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะทิศทางของกระแสเงินสดมันกลับด้านกันอย่างสิ้นเชิงแหละ อ๋อ คือตอนทำงานเราเอาเงินใหม่ไปซื้อสินทรัพย์ที่กำลังราคาตก ถูกต้องค่ะ แต่ตอนเกษียณทฤษฎีความเสี่ยงตามลำดับผลตอบแทนหรือ sequence of returns risk อธิบายไว้ชัดเจนเลยว่า หากตลาดหุ้นเกิดภาวะขาลงอย่างหนักในช่วงต้นของการเกษียณ มันจะกระตุ้นกลไกหนึ่งขึ้นมาค่ะ กลไกอะไรเหรอครับ มันเรียกว่าการทำลายล้างเงินต้นด้วยการถอนเงินขาดทุน หรือ dollar cost averaging ค่ะ ซึ่งมันสามารถทำลายพอร์ตให้พังพินาศได้อย่างถาวรเลยนะคะ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตเบรกตรงนี้นิดนึง สมมุติว่ามีผู้ฟังที่เพิ่งเกษียณหมาดๆแล้วบังเอิญตลาดหุ้นตกหนักพอดี เขาอาจจะคิดว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เราลงทุนระยะยาวอยู่แล้ว เดี๋ยวตลาดมันก็ฟื้นกลับมา คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้นค่ะ ใช่ไหมครับ เพราะค่าเฉลี่ยผลตอบแทน 20 ปี มันก็เป็นบวกเสมอ กลไกการทำลายล้างที่คุณพูดถึงเนี่ย มันเข้ามาทำงานตอนไหนครับ คือกลไกมันทำงานตรงที่เราไม่สามารถรอได้ค่ะ ลองนึกภาพตามความเป็นจริงนะคะ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาล มันไม่ได้ลดลงตามดัชนีตลาดหุ้นน่ะสิคะ จริงด้วยครับ เรายังต้องกินต้องใช้อยู่ทุกวัน ใช่ค่ะ สมมติคุณมีหน่วยลงทุน 100,000 หน่วย ราคาหน่วยละ 10 บาท คุณก็จะมีเงิน 1 ล้านบาท ทีนี้ถ้าคุณต้องการเงินใช้จ่ายเดือนละ 10,000 บาท คุณต้องขาย 1,000 หน่วยใช่ไหมคะ ครับ ก็ตรงไปตรงมา แต่ถ้าตลาดร่วงลง 50% ราคาเหรียญหน่วยละ 5 บาท เพื่อให้ได้เงิน 10,000 บาทเท่าเดิม คุณจะถูกบังคับให้ขายถึง 2,000 หน่วยเลยนะคะ โห เท่ากับว่าสูญเสียหน่วยลงทุนไปเร็วกว่าเดิมถึง 2 เท่าเลยนะครับ ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือจุดหายนะเลยนะคะ เพราะหน่วยลงทุนที่คุณถูกบังคับให้ขายทิ้งไปในราคาขาดทุนเนี้ย มันจะสูญสลายไปอย่างถาวร แปลว่าแม้ตลาดจะก่อนว่าตินขาขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราก็จะไม่มีจำนวนหน่วยลงทุนเหลือมากพอที่จะคูณกับราคาสินทรัพย์ที่ฟื้นตัวกลับมาแล้วใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ สถิติชี้ชัดเลยนะคะว่าผลตอบแทนที่ติดลบในช่วง 5 ปีแรกของการเกษียณเนี่ยเป็นสาเหตุหลักถึง 70% ที่ทำให้พอร์ตล้มละลาย แม้ว่าในบั้นปลายตลาดจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยในระยะยาวเป็นบวกก็ตามค่ะ โอ้โห พออธิบายด้วยจำนวนหน่วยลงทุนที่หายไปแบบนี้ มันเห็นภาพความน่ากลัวชัดเจนมากเลยครับ แสดงว่าต่อให้ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนระยะยาวจะดูดีแค่ไหน แต่ถ้าเราสะดุดล้มในช่วง 5 ปีแรก เราอาจจะลุกไม่ขึ้นอีกเลย เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
มีตัวอย่างเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ที่คนต้องเจอภาวะแบบนี้ไหมครับ ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดเลยนะคะ คือวิกฤตตลาดหมีช่วงปี 1973 ถึง 1974 ค่ะ ตอนนั้นดัชนี S&P 500 ร่วงลงถึง 48% เลยนะคะ แถมยังถูกซ้ำเติมด้วยภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงปรีดอีก โอ้โห เจอทั้งหุ้นตกหนักทั้งของแพงเลย ใช่ค่ะ หรือถ้าเอาใกล้ตัวเข้ามาหน่อย ก็คือวิกฤตเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ที่ตลาดร่วงลง 34% ภายในเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ คนที่ถูกบังคับให้ต้องถอนเงินออกมาใช้ เพื่อดำรงชีพในช่วงเวลานั้น เงินต้นจะหดตัวอย่างรุนแรงจนฟื้นไม่ได้เลยค่ะ นี่คือความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ใต้พรมของคำว่าผลตอบแทนเฉลี่ยค่ะ ประเด็นเรื่องค่าเฉลี่ยนี้น่าสนใจมากครับ คือในข้อมูลที่เราค้นคว้ามา มีการเปรียบเทียบเชิงอุปมาอุปไมยที่กระตุกต่อมความคิดได้ดีมากเลย เรื่องคนข้ามแม่น้ำใช่ไหมคะ ใช่ครับ เขาบอกว่าการพึ่งพาค่าเฉลี่ยในโลกการเงิน ก็เหมือนกับคนที่มีความสูง 6 ฟุต แต่กลับเดินจมน้ำตายในแม่น้ำที่มีความลึกเฉลี่ยเพียง 5.5 ฟุต เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ ใช่ไหมครับ เพราะในความเป็นจริง เขาไม่ได้จมตรงที่น้ำตื้น 3 ฟุต แต่เขาไปก้าวพลาดเหยียบโดนหลุมใต้น้ำที่ลึก 8 ฟุตต่างหากทำไมทฤษฎีการเงินกระแสหลักถึงมองข้ามหลุมลึก 8 ฟุตพวกนี้ไปได้ล่ะครับ คือทฤษฎีการเงินกระแสหลักมักจะมองระบบเป็นแบบกอดิกค่ะ คือเชื่อว่าผลลัพธ์ของคนจำนวนมากจะเท่ากับผลลัพธ์ของคนหนึ่งคนในระยะเวลาที่ยาวนาน หมายความว่ายังไงนะครับ อธิบายด้วยหลักการergodicity หรือทัศนวิสัยความต่างเชิงเวลาค่ะ ในความเป็นจริงเนี่ยตลาดการเงินคือ non-ergodic system นะคะ ผลตอบแทนเฉลี่ยของระบบตลาดรวมหรือ ensemble average มันไม่ใช่สิ่งเดียวกับผลตอบแทนจริงของพอร์ตรายบุคคลตามเวลาหรือ time average ค่ะ ถ้าจะอธิบายเรื่อง time average กับ ensemble average ให้เห็นภาพเป็นรูปธรรม แบบที่เราไม่ต้องใช้สมการคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน เราจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ยังไงดีครับ งั้นลองนึกถึงการทดลองโยนเหรียญของนักฟิสิกส์โอเลฟ พีเตอร์สดูก็ได้ค่ะ ครับผม กติกาคือถ้าเหรียญออกหัวคุณได้กำไร 50% ของเงินที่มี แต่ถ้าออกก้อยคุณขาดทุน 40% ได้ 50 เสีย 40 ฟังดูมีแต้มต่อนะครับ ใช่ค่ะ ถ้าเรามองแบบ ensemble average คือเกณฑ์คน 100,000 คนมาโยนเหรียญนี้พร้อมกันแค่คนละ 1 ครั้ง ค่าเฉลี่ยรวมของเงินทั้งระบบจะเติบโตขึ้นถึง 5% ค่ะ เพราะคนที่ได้กำไร 50% จะมีเงินมากพอมาดึงค่าเฉลี่ยของคนที่เสีย 40% ให้เป็นบวกได้ ภาพรวมมันเลยดูเป็นเกมที่น่าลงทุนมากใช่ไหมคะ ใช่ครับ ฟังดูเผินๆเหมือนระบบมันเอื้อให้เราชนะแน่ๆ แต่สิ่งที่น่าหลงใหลในประเด็นนี้ก็คือ ความจริงคุณไม่ได้มีตัวตนเป็นคน 100,000 คนรวมกันค่ะ อ้าว คุณคือมนุษย์1 คนที่ต้องเล่นเกมโยนเหรียญนี้ไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิตหลังเกษียณต่างหาก นี่คือ time average ค่ะ น่าคิดครับ ลองคำนวณตามนะคะ สมมุติเริ่มต้น100 บาท โยนครั้งแรกออกหัวได้กำไร 50% เงินกลายเป็น150 บาท ดูดีมากเลยใช่ไหมคะ ครับกำไรบานเลย แต่พอโยนครั้งที่ 2 ออกก้อย ขาดทุน 40% ของ150 บาท เงินคุณจะหดลงเหลือแค่ 90 บาทค่ะ โห ผ่านไปแค่ 2 รอบเงินน้อยกว่าตอนเริ่มต้นอีกแล้วนะครับเนี่ย คนจะเข้าใกล้ 100% เสมอค่ะ น่ากลัวมากครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราจัดพอร์ตโดยวิ่งไล่ตามสินทรัพย์ที่โชว์ผลตอบแทนสูงสุดขอบบนเพียงอย่างเดียวนะคะ มันมักจะแฝงความเสี่ยงส่วนห่างหรือ tail risk เอาไว้เสมอ การพยายามเพิ่มสปีดระยะสั้น จึงเป็นการปิดประตูรอดในระยะยาวอย่างแท้จริงค่ะ ชัดเจนมากครับ ผมเห็นภาพหลุมลึก 8 ฟุตใต้น้ำอย่างแจ่มแจ้งเลย ทีนี้พอเราเริ่มตระหนักแล้วว่า tail risk และการขาดทุนรวดเดียวในช่วงต้นเนี่ยสามารถทำลายพอร์ตเกษียณได้อย่างถาวรผ่านกลไก dollar cost averaging สัญชาตญาณของคนทั่วไปก็จะบอกว่าโอเค งั้นเราต้องหนีจากความผันผวนไปหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ราคาถูกและให้กระแสเงินสดสม่ำเสมอสิ เป็นสัญชาตญาณที่เข้าใจได้ค่ะ แต่จากเอกสารที่เราศึกษากันมา การหนีแบบสุ่ม4สุ่ม5ก็อาจจะพาเราไปติดกับดักอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่ากับดักมูลค่าหรือ value trap ใช่ไหมครับ ตั้งแผงกันชนเพื่อรับแรงกระแทกเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ แต่โลกการเงินมันเต็มไปด้วยภาพลวงตาค่ะ สิ่งที่อันตรายและคอยล่อลวงนักลงทุนวัยเกษียณมากที่สุดคือ the siren song of high dividend yields หรือกับดักปันผลสูงค่ะ
บทเพลงของไซเรนที่หลอกล่อให้เรือไปชนหินโสโครกสินะครับนี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆเลยครับ สมมุติผมสวมหมวกเป็นนักลงทุนวัยเกษียณที่ต้องการกระแสเงินสด ค่ะ แล้วผมไปเจอบริษัทหนึ่งที่มีธุรกิจเป็น cash cow ดูแล้วน่าจะมั่นคง PE ratio ก็ต่ำ แถมจ่ายปันผลสูงตั้งแต่ถึง 10% ต่อปี มันน่าจะเป็นเบาะรองรับแรงกระแทกชั้นดีไม่ใช่หรือครับ ทำไมเราถึงต้องระวังความถูกที่มาพร้อมปันผลระดับนั้นด้วย สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญเลยค่ะ เพราะนี่คือจุดที่คนมักจะติดกับดักกันเยอะมาก การที่เราเห็นอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลที่สูงปรี๊ดเนี่ย บางครั้งมันไม่ได้เกิดจากการที่บริษัทมีกำไรมหาศาลแล้วนำมาแจกจ่ายผู้ถือหุ้นนะคะ อ้าว แล้วมันเกิดจากอะไรครับ แต่มันเป็นภาพลวงตาทางคณิตศาสตร์ที่เกิดจากราคาหุ้น ซึ่งเป็นตัวหารในสมการ มันร่วงลงมาหนักกว่าเงินปันผลที่ประกาศจ่ายต่างหากล่ะคะ อ๋อ พอตัวหารน้อยลงเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนมันก็เลยดูสูงขึ้น ใช่ค่ะ และเมื่อเราเข้าไปดูไส้ในของสินทรัพย์ที่เป็นบทเพลงไซเรนเหล่านี้ เรามักจะพบว่ามูลค่าการซื้อขายหรือ price to book ratio อาจจะยังมีพรีเมียมที่ตึงตัวแพงกว่าราคาทางบัญชีอยู่มาก แปลว่าของไม่ได้ถูกจริงใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ซ้ำร้ายนะคะ บางบริษัทยังเผชิญกับสภาวะต้นทุนเครดิตหรือเครดิตคอสที่พุ่งสูงขึ้น หรือมีสัดส่วนหนี้เสียที่ปล่อยกู้ขยายตัว normalize ขึ้นไปอีก ความหมายคือบริษัทกำลังมีปัญหาเรื่องโครงสร้างหนี้และรายได้ แต่ยังฝืนจ่ายปันผลสูงๆ เพื่อดึงดูดนักลงทุนเอาไว้หรือเปล่าครับ ใช่เลยค่ะ บางบริษัทถึงขั้นต้องยอมกู้หนี้ยืมสินเพื่อมารักษาประวัติการจ่ายปันผลเลยก็มี สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะคือปัจจัยลบที่รอวันระเบิด มันเหมือนก้อนน้ำแข็งที่กำลังละลาย ฟังดูอันตรายมากครับ ค่ะ การฝืนจ่ายปันผลเกินตัวก็คือการค่อยๆกลืนกินเงินต้นของบทผู้ถือหุ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ คือความสำคัญของการแยกแยะ ระหว่างสินทรัพย์ลดราคาเพื่อความปลอดภัยกับดักมูลค่า แล้วเราจะมีเกณฑ์หรือแผงกลองอะไร มาช่วยนักลงทุนวัยเกษียณตรวจสอบได้บ้างครับว่า สิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ยคือของถูกจริงๆ ไม่ใช่ของเสื่อมสภาพที่รอวันพัง ในงานวิจัยของลอร์ดแอบเบตและค่ะการประเมินมูลค่าของเบนจามินแกรแฮมนะคะเขาแนะนำให้ใช้เกณฑ์ Net Current Asset Value หรือพิจารณาการซื้อสินทรัพย์ในพิกัดราคาโซนที่ต่ำกว่ามูลค่าบัญชีค่ะ ไม่ใช่ยังไงนะครับ ก็คือมองหา PBV ที่ต่ำกว่า 1 เท่า เพื่อค้ำประกันส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ Margin of Safety ค่ะ เป็นการจัดระเบียบเสบียงหลังบ้านอย่างสุขุม เข้าใจแล้วครับ แต่ความถูกทางบัญชีอย่างเดียวไม่พอนะคะ เราต้องคัดกรองความสามารถในการทำกำไรและคุณภาพของกระแสเงินสดด้วย ตัวแรกที่ต้องเช็คเลยก็คือ operating cash flow to EBITDA ค่ะ ขอเจาะลึกตรงนี้นิดนึงครับ ทำไมเราถึงต้องดูตัวเลขกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน เทียบกับ EBITDA ด้วยล่ะครับ ทำไมดูแค่กำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายไม่พอ เพราะกำไรสุทธิเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นทางบัญชีค่ะ แต่เงินสดคือความจริง โอ้โห ประโยคนี้เด็ดมากครับ เงินสดคือความจริง ใช่ค่ะ บริษัทสามารถใช้เทคนิคทางบัญชี ในการรับรู้รายได้ล่วงหน้าได้ทำให้บรรทัดกำไรสุทธิดูสวยงาม แต่ถ้าตามไปดูในลิ้นชักเก็บเงินจริงๆ อาจจะไม่มีเงินสดเข้ามาเลยก็ได้ เพราะลูกค้ายังไม่จ่ายเงินค่ะ อ๋อ พอไม่มีเงินสดจริงๆ บริษัทก็อาจจะสะดุดได้ ถูกต้องค่ะ การใช้ OCF to EBITDA จะช่วยให้เรารู้ว่ากำไรที่โชว์นั้นสามารถแปลงเป็นกระแสเงินสดมาหล่อเลี้ยงบริษัทได้จริงหรือเปล่า และอีกตัวแปรที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออัตราผลตอบแทนต่อเงินทุนหรือ ROIC ค่ะ ROIC เป็นตัวบอกว่าผู้บริหารเอาเงินของเราไปลงทุนต่อได้เก่งแค่ไหนใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลของเรามีการยกเคสเปรียบเทียบที่น่าสนใจระหว่างบริษัท Lance End กับ MCR ด้วย คุณช่วยเล่าให้ผู้ฟังเห็นภาพกลไกของ2บริษัทนี้หน่อยได้ไหมครับ ได้เลยค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมาก Lance End เป็นธุรกิจค้าปลีกเสื้อผ้าที่มี ROIC ผันผวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายค่ะ แล้วก็สูญเสียส่วนแบ่งตลาดอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจไม่มีความได้เปรียบทางการแข่งขันเลย แล้วทำไมคนถึงเข้าไปลงทุนล่ะครับ เพราะราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาจนดูเหมือนถูกไงคะ แต่การเข้าไปซื้อสินทรัพย์แบบนี้ก็คือการเดินเข้าสู่กับดักมูลค่าอย่างแท้จริง เพราะธุรกิจไม่สามารถสร้างกระแสเงินสดที่แข็งแรงได้ค่ะ ครับ แล้วทางฝั่ง EMCO ล่ะครับ ในทางกลับกันนะคะ EMCR ซึ่งเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างระบบไฟฟ้าและเครื่องกล กลับมีประวัติการเติบโตของ ROIC ที่แข็งแกร่งและรักษามาตรฐานได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ แปลว่าเขาสามารถปรับตัวรับมือกับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจได้ดีกว่า ใช่ค่ะ สินทรัพย์แบบนี้ต่างหากที่เราเรียกว่า healthy value การเลือกลงทุนในบริษัทที่มี ROIC สูงและมีเสถียรภาพ
จะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตและเพิ่มผลตอบแทนปรับด้วยความเสี่ยงได้อย่างยั่งยืนเลยล่ะค่ะชัดเจนมากครับ Lands End คือภาพลวงตาที่พร้อมจะพังทลาย ส่วน EMT Core คือรากฐานที่แข็งแกร่ง ทีนี้เมื่อเราเข้าใจกลไกของ Sequence of Returns Risk ตระหนักถึงความน่ากลัวของ Dollar Cost Averaging และก็มีแผงกรองกับดักมูลค่าที่เข้มงวดแล้ว ค่ะ ก็ถึงเวลาที่จะนำชิ้นส่วนความรู้ทั้งหมดนี้มาประกอบร่างกันสักทีครับสำหรับผู้ฟังที่เตรียมตัววางระบบการเกษียณระยะยาว 10 ปีขึ้นไป เราจะจัดทัพเสบียงยังไงเพื่อเอาชนะธรรมชาติที่โหดร้ายของตลาดการเงินได้บ้างครับ โมเดลที่เป็นสากลและได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในการต้านทานความเสี่ยงเหล่านี้ คือกลยุทธ์โมเดลพอร์ต 2 ถังหรือ Core Satellite Blueprint ค่ะ โมเดลพอร์ต 2 ถังน่าสนใจครับ มันคือการจัดโครงสร้างหน้าตักเงินสดที่ออกแบบมาเพื่อปิดจุดอ่อนของกันและกันค่ะ ให้ผู้ฟังนำไปวางระบบได้อย่างแม่นยำเลย เรามาเริ่มจากถังเงินแกนหลักหรือ Core Portfolio กันก่อนนะคะ น่าจะต้องมีความมั่นคงสูงมาก แต่ก็ต้องไม่ถูกเงินเฟ้อกัดกิน เราควรให้น้ำหนักกับสินทรัพย์ประเภทไหนครับ สำหรับเป้าหมายระยะยาวถังเงินแกนหลักควรวางน้ำหนักในกองทุนรวมดัชนีหุ้นโลก ชนิดที่ประยุกต์ให้มีการจ่ายเงินปันผลค่ะ กองทุนดัชนีหุ้นโลกเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เพื่อให้เราได้ดึงประสิทธิภาพจากขีดความสามารถในการทำกำไรของบริษัทผู้นำนวัตกรรมระดับโลก ข้ามชาติถึง 500 บริษัท หน้าที่ของถังนี้คือมุ่งเน้นการเติบโตทบต้นในระยะยาวค่ะ แล้วมันช่วยเรื่องกระแสเงินสดยังไงครับ ถังนี้จะทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ที่จะปั๊มกระแสเงินสดก้อนหนา ยามที่ระดับราคา NAV ย่อตัวลงมาเข้าโซนปลอดภัยขอบล่างค่ะ ถือเป็นฐานรากหลักของพอร์ตเลย แต่เนื่องจากกองทุนดัชนีโลกเนี่ยมันก็ยังมีความผันผวนตามวัฏจักรเศรษฐกิจใช่ไหมครับ บางทศวรรษเราอาจจะได้ไม่ได้ผลตอบแทนเลย เราจึงต้องมีถังที่ 2 เข้ามาช่วย ถูกต้องเลยค่ะ ถังเงินส่วนเสริมหรือ Satellite Portfolio ถังนี้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงไหนครับ ถังเงินส่วนเสริมคือหัวใจสำคัญเลยนะคะ เราจะกระจายหน้าตักแบ่งเงินทุนออกไปดักซุ่มช้อนเก็บหุ้นคุณค่าหรือ value stocks ราคาประหยัดในจังหวะที่ตลาดปรับฐานลึกค่ะ ก็คือหุ้นที่มีระดับราคาต่ำกว่าบุ๊กใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นกลุ่ม low PBV และต้องสอบผ่านเกณฑ์คัดกรองพื้นฐานความแข็งแกร่งของกระแสเงินสดอย่าง OCF to EBITDA แล้วก็ ROIC ที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ แสดงว่าหน้าที่ของถังนี้ไม่ได้เน้นการเติบโตแบบก้าวกระโดด ใช่ค่ะ หน้าที่หลักไม่ได้หวังให้เติบโตมหาศาล แต่มีหน้าที่คอยปั๊มกระแสเงินสดรายปีกลับมาหล่อเลี้ยงพอร์ต เพิ่มสภาพคล่องให้เรามีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องแตะต้องสินทรัพย์ในถังแกนหลักเลยค่ะ อ๋อ ให้ผมลองเปรียบเทียบภาพนี้ดูนะครับ ได้ค่ะ ถ้าโมเดลพอร์ต 2 ถังนี้เป็นเหมือนปราสาทในยุคกลาง ถังเงินแกนหลักที่เป็นกองทุนดัชนีโลก ก็เปรียบเสมือนป้อมปราการหินที่แข็งแกร่งที่สุด ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางทำหน้าที่ปกป้องสมบัติ และสร้างความมั่งคั่งข้ามทศวรรษ เห็นภาพเลยค่ะ และในขณะเดียวกันถังเงินส่วนเสริมที่เป็นหุ้นคุณค่า ก็เปรียบเสมือนหมู่บ้านรอบนอกที่รายล้อมปราสาทอยู่ คอยเก็บเกี่ยวเสบียงระยะสั้นแบบรายปี แล้วส่งเสบียงนั้นเข้าไปหล่อเลี้ยงคนในปราสาทค่ะ โอ้ยครับเจนครับ แต่ถ้าสมมติว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ล่ะครับ แบบที่ทั้งปราสาทและหมู่บ้านโดนฆ่าศึกโจมตีพร้อมกัน ตลาดหมีมาเยือนเลย พอสองถังนี้จะช่วยชีวิตวัยเกษียณได้ยังไงครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะคะ นี่คือความงดงามของระบบนี้เลยค่ะ เพราะเมื่อเกิดสงครามตลาดหมีราคาของกองทุนดัชนีในถังแกนหลักอาจจะร่วงลงอย่างหนัก แต่นักลงทุนจะไม่ถูกบังคับให้ต้องขายในราคาขาดทุนค่ะ เพราะอะไรครับ เพราะเรามีสภาพคล่องและเสบียงเงินสดรายปีที่ผลิตจากถังซัตเตอร์ไลท์เตรียมรอให้เราดึงออกมาใช้จ่ายแล้วนะสิคะ อ๋อ เราจึงหลีกเลี่ยงปรากฏการณ์ Dollar Cost Averaging ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ใช่ค่ะ เราไม่ก้งบ้าจี้ไปทึบกำแพงปราสาทหินของตัวเองทิ้ง ในยามสงครามตลาดหมี เพื่อเอาเศษหินไปแลกข้าวมากิน ปราสาทของเราจึงยังคงตั้งตระหง่าน ข้ามผ่านความเปราะบาง และพร้อมจะเติบโตทบต้นต่อไปเมื่อพายุสงบลงค่ะ ยอดเยี่ยมมากครับ เป็นโครงสร้างที่ผ่านการคิดมาอย่างแยบยลเพื่ออุดรอยรั่วทางจิตวิทยา และคณิตศาสตร์อย่างครบถ้วนจริง ๆ ครับสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังวางแผนจัดการพอร์ตเกษียณแล้วอยากได้ข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน หรือตัวเลขอัตราส่วนความถูกแพงของสินทรัพย์รายตัวเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ชื่อย่อตัวสลักขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมแฟกต์ของจริง มาทำสรุปเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ ใช่ค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ และก่อนที่เราจะลาจากกันไปในวันนี้ ทีมงานมีคำถามเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมครับ หลังจากที่ผ่านสถิติตรรกะ
สมการความมั่งคั่งแฝงปะทะระบบคัดกรอง Margin of Safety ทางบัญชีไปแล้วทุกท่านเลือกที่จะวางระบบพอร์ตเกษียณโดยเน้นกระแสเงินสดรายปีจากหุ้นคุณแค่ในประเทศหรือเลือกพลิกแนวคิดควบแต้มต่อ2เด้งพ่วงพลังทบต้นโลกของกองทุนดัชนีข้ามชาติคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปได้เลยครับ น่าสนใจมากค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่า ผู้ฟังจะเลือกแบบไหน ครับผมในตอนท้ายนี้จากสถิติและทฤษฎีความเสี่ยงทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมา อยากให้คุณช่วยฝากข้อคิดที่สำคัญที่สุดทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้นำไปคบคิดต่อสักนิดครับ ยินดีค่ะ จากทุกสิ่งที่เราวิเคราะห์กันมานะคะ โดยเฉพาะเมื่อเรานึกถึงปรัชญาของ Telly Criterion ที่สอนให้เรารู้จักจำกัดขนาดความเสี่ยง เพื่อหลีกเลี่ยงสถานะล้มละลายอย่างเด็ดขาด ครับ ดิฉันอยากฝากข้อคิดว่า บางทีความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดในการวางแผนเกษียณอาจจะไม่ใช่ความผันผวนของตลาดหุ้น หรือวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะคะ แต่อาจจะเป็นอีโก้และจิตวิทยาของมนุษย์เราเองค่ะ อีโก้และจิตวิทยาของเราเองเหรอครับ ใช่ค่ะ ที่มักจะปฏิเสธความจริงอันเรียบง่ายที่ว่า เราทุกคนมีไทม์ไลน์ชีวิตเพียงเส้นเดียว เราไม่สามารถกดปุ่มรีเซ็ตเพื่อกลับไปเริ่มต้นเฉลี่ยใหม่แบบสถิติในห้องเรียนได้ จริงด้วยครับ การเรียนรู้ที่จะยอมรับความเสี่ยงเฉพาะหน้า ก้าวข้ามมายาคติผลตอบแทนสูงสุด และเตรียมจัดทัพเสบียง2 ถัง เพื่อรับมืออย่างมีสติ จึงเป็นสมการความมั่งคั่งแฝงที่แท้จริง ที่ทุกท่านต้องลงมือแก้ด้วยตัวเองค่ะ เป็นบทสรุปที่กระตุกให้เรากลับมาอยู่กับความเป็นจริงได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ ในเส้นทางชีวิตที่ไม่มีปุ่มรีเซ็ตการสร้างปราสาทที่มีระบบเสบียงหล่อเลี้ยงตัวเองคือหลักประกันความสงบสุขที่แท้จริงสำหรับวันนี้ทีมงานของเราต้องขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางเจาะลึกไปกับเนื้อหาที่เข้มข้นนี้จนจบนะครับ หวังว่าโครงสร้างที่เราพูดคุยกัน จะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับแต่งแผนการเกษียณของทุกท่านให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะคะ ครับผมสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านจัดระเบียบเสบียงหลังบ้านอย่างสุขุมและปลอดภัย สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง